ไปดูกันที่สหรัฐนะคะบรรยากาศในวันขอบคุณพระเจ้าที่สหรัฐถือว่ายังคงคึกคักนะคะแม้ว่าจะยังคงมีอุปสรรคจากการเดินทางเพราะว่ามีพายุฤดูหนาวเกิดขึ้นค่ะโดยมีการประกาศเลื่อนเที่ยวบินไปหลายเที่ยวทำให้ประชาชนหลายหมื่นคนต้องตกค้างอยู่ตามสนามบินค่ะเว็บไซต์ flightaware.com รายงานว่าในช่วงเทศกาลขอบคุณพระเจ้าที่พายุฤดูหนาวปกคลุมทั่วสหรัฐส่งผลให้เที่ยวบินเกือบ 5,000 เที่ยวถูกเลื่อนการเดินทางส่วนอีกกว่า 700 เที่ยวถูกระงับเพราะว่าสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวยทำให้ผู้โดยสารหลายหมื่นคนต้องตกค้างอยู่ที่สนามบินค่ะด้านเว็บไซต์ของ Times ก็รายงานว่าปีนี้มีชาวอเมริกันกว่า 46 ล้านคนวางแผนเดินทางท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลขอบคุณพระเจ้าแต่ส่วนใหญ่ต้องเจอกับปัญหาด้านการเดินทางเพราะว่าถนนหลายสายกลายเป็นอัมพาตเพราะว่าถูกหิมะและน้ำแข็งปกคลุมค่ะแต่ถึงแม้ว่าสภาพอากาศจะหนาวเย็นกว่าปกติแต่ว่าหลายพื้นที่ก็ยังคงจัดงานเฉลิมฉลองเทศกาลขอบคุณพระเจ้ากันอย่างคึกคักอย่างมหานครนิวยอร์กก็ได้เตรียมบอลลูนยักษ์ต้อนรับนักแสดงกว่า 8,000 คนที่จะมาร่วมแสดงกับขบวนพาเหรดครั้งยิ่งใหญ่ประจำปีเช่นเดียวกับที่สวนสัตว์บรูคฟิลด์ในรัฐอิลลินอยส์จะมีการจัดงานเลี้ยงอาหารค่ำให้กับตัวลีเมอร์หางยาวเพื่อให้ได้ชิมเมนูอร่อยอย่างเช่นไก่งวงที่ทำมาจากบิสกิตพายมันหวานแล้วก็ถั่วเขียวด้วยค่ะสำหรับวันขอบคุณพระเจ้านั้นเป็นหนึ่งในเทศกาลสำคัญสำหรับชาวอเมริกันและชาวแคนาดาตามความเชื่อทางศาสนาเพื่อร่วมรำลึกและขอบคุณพระเจ้าที่เมื่อกว่า 400 ปีที่แล้วได้ช่วยอพยพชาวอเมริกันชุดแรกให้รอดชีวิตและสามารถตั้งรกรากได้สำเร็จนับตั้งแต่นั้นมาค่ะชาวอเมริกันก็จะมีการฉลองกันทุกวันพฤหัสบดีที่ 4 ของเดือนพฤศจิกายนค่ะ